การเทส การใช้สารจับยางนะครับอธิบายที่จะได้ดูที่จะดูผสมอันนี้ก่อนก็ได้นะคะตัวนั้นคืออะไรครับ สมมติอันนี้เป็นยางข้นนะคะยางที่สมมติในขวดนี้ก็คือยาง ยางข้นใช่ไหมน้ำยางข้นน้ำยางพาราที่กรีดมาแล้วใช่น้ำยางสดใช่ไหมสมมติมันโดนน้ำฝนแต่อันนี้นี่สมมติว่าน้ำยางข้นที่โดนน้ำนะฮะน้ำฝนเวลาเกษตรกรไปกรีดน้ำยางแล้วก็ฝนตกใส่นี่คือการทดลองนะครับน้ำยางข้นที่ผสมน้ำเปล่านี่คือการผสมกันแล้วใช่ไหมฮะในขวดนั้นคืออะไรครับอันนี้จะเป็นตัวสารจับยางตัวนี้ค่ะตัวนี้คือสารจับยางตัวนี้คือในขวดนี้ก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับในขวดที่น้องเขาถือก็คือตัวนี้นะครับสารจับยางหยดใส่ปริมาณเท่าไหร่ครับในอัตรานะคะอัตราส่วนเท่าที่อันนี้ก็ประมาณถ้าแล้วแต่ความข้นนะคะสมมติอันนี้หนูแล้วก็คนใช่ไหมครับใช่ค่ะคนวนไปค่ะก็คือใช้เวลาไม่มากเลยค่ะแค่นี้ก็คือสามารถจับยางได้เป็นก้อนเลยโอ้แป๊บเดียวเลยนะใช่ค่ะแป๊บเดียวแปลว่ายางก็คือเกษตรกรก็คือไม่ต้องทิ้งยางเลยใช่ไหมค่ะฮะเลยยิ่งสมมุติเราทิ้งไว้นานๆใช่ไหมครับมันก็จะจับไปเรื่อยๆเช้ามาอีกวันนึงก็หรือทิ้งไปสัก2-3 ชั่วโมงมันก็จะเริ่มน้ำจะใสถ้าเราไม่คนล่ะครับถ้าเราไม่คนก็คือจับได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่เป็นก้อนมันจะไม่เป็นก้อนใช่ไหมจะไม่เป็นเนื้อยางอ๋อครับอันนี้ก็คือต้องคนใช่ไหมครับใช่ค่ะคน เราจะได้ออกหมดไหมครับจะแยกเป็นน้ำใสได้ไหมหรือว่าได้นะคะแล้วฮะใช่คนไปเรื่อยใช่ไหมครับใช่ค่ะสมมุติว่าเกษตรกรก็คือเก็บยางพาราที่กรีดแล้วนะฝนตกใส่ใช่ไหมใช่ค่ะมันผสมกับน้ำแล้วคือเราไม่ทิ้งเลยใช่เราก็เอาตัวเนี้ยไปก็คือเอายางเนี่ยไปเทรวมกันใช่เอาไปเทรวมกันแล้วก็นำสารจับยางมาหยดใส่แล้วก็คนเราก็ได้ก้อนยางนั้นกลับคืนมาสามารถนำไปขายแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็คือประมาณ 99%เลย99%เลยครับเนื้อยางทางกายภาพของเนื้อยางก็คือ 99%สุดยอดเลยครับอันนี้จะเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่ของทางมหาวิทยาลัยประจำเกล้าพระนครเหนือค่ะครับคือสดๆร้อนๆเลยค่ะนี่คือผลงานการวิจัยออกมาเมื่อใช้เวลาวิจัยนานไหมครับก็ประมาณช่วงที่ผ่านมาก็1 ปีอะค่ะประมาณ1 ปีแต่เพิ่งออกมาล่าสุดนี่คือการวิจัยล่าสุดใช่ค่ะก็ล่าสุดก็ไปที่จังหวัดบึงกาฬค่ะครับสนใจกันเยอะเกษตรกรจะเจอปัญหาฝนตกใช่ค่ะเวลากรีดยางครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับพวกค่า DRC ต่ำค่ะก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นสูตรที่ผสมแอมโมเนียครับค่ะแต่ว่าอันนั้นก็ทางมหาลัยเราสมมติต้องการอาจจะต้องติดต่อเพิ่มสำหรับ2 สูตรอันนี้จะเป็นสูตรทั่วไปค่ะสูตรทั่วไปนะครับก็ยังไม่มีวางจำหน่ายทั่วไปใช่ยังไม่มีค่ะเป็นงานวิจัยล่าสุดนะครับผู้ที่สนใจก็นำไปทดลองก่อนก็ได้นะคะครับนี่ครับเป็นก้อนเลยครับเป็นก้อนเลยนะฮะก็จะเป็นก้อนครับก็คือถ้าจับมันก็ได้โอ้โหเป็นก้อนเลยครับน้ำที่ได้ออกมามันก็จะเริ่มใสแล้วค่ะเราสามารถรีดน้ำออกได้ด้วยใช่ค่ะครับอย่างนี้ก็คือเราก็ไปแยกความชื้นอีกทีหนึ่งใช่ค่ะน่าสนใจนะครับสำหรับถ้าเกิดมีเกษตรกรที่แบบว่าลงเก็บยางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะจัดยางก้อนโฟ
วยก็สามารถใช้สารตัวนี้ได้เป็นโกล โรงเก็บยางที่กลิ่นเหม็นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะเป็น ถือโชว์เลยครับ ยาง ถือโช ก้อน ว์ กล้วย อ่า เป็นตัวนี้ อธิบายเลยครับ เป็นเหมือนสารดับกลิ่นค่ะ สำหรับกลิ่นที่เหม็น ที่เอาไปดับกลิ่นจากสารจากกลิ่นของยางก้อนกล้วยที่ อ่า สะสมกันมาะ ครับ มันจะมีกลิ่นเหม็นมากใช่ไหม ใช่ค่ะ อันนี้สามารถเอาไปฉีดไล่ได้ ครับ ทำมาจากแร่ธาตุธรรมชาติเลยค่ะ ครับ ไม่ใช่เคมีใช่ไหม ใช่ค่ะไม่ใช่เคมีะ โอเค แร่ นะค ธา รับ ตุธรรมชาติ ก็คือไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ใช่ค่ะ โอเค ตัวนี้ก็คือตัวกำจัดกลิ่นเหม็น เป็นตัวกำจัดกลิ่นค่ะ สำหรับโรงงานที่ โรงงาน รับซื้อยางอะไรพวกนี้ที่ ซื้อยางค่ะ ที่ยางกองกันไว้เยอะๆแล้วก็เหม็น ยางด้วยใช่ค่ะ ใช่โอเคครับอ่า น้ำจะใสมากๆ เรียบร้อยนะ อันนี้สมมติจับออกมาหมดก็ ครับ พอดีเลยค่ะใส่เลยได้ ครับ ยางมาไม่เสียดายยางแน่นอน ครับไม่ทิ้งเลย ไม่ทิ้งเลย ส่วนใหญ่เกษตรกรจะทิ้งกันเนาะ ค่ะ ฝนตกใส่ก็ทิ้งเลย ขายไม่ได้แล้ว ใช่ค่ะ โอเคขอบคุณน้องอะไรฮะ ชื่ออิงออนค่ะ ครับ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โอเคครับขอบคุณครับผม ค่ะ ขอบคุณครับ